สัปดาห์หน้าให้แม่แอนทำดีกว่าไหม โอเคเอาเป็นว่ารับคำท้าเราลองแตะกันไหมว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างสวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาสู่เมนูบักโพกันอีกแล้วนะคะเชฟเข้ามาเร็วเกิด4 3 2 action สวัสดีค่ะขำลูกอ่ะ3 2 action สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับเมนูบักโพก็ตามสัญญานะคะที่เราบอกว่าวันนี้แอนจะลงครัวเอง เรามาชมกันดีกว่า เอาไงครับเชฟครับ เรามาชมกันดีกว่าผู้ช่วย ครับผม ขมอนวันนี้เรามาทำเมนูอะไรครับ เมนูที่คุณแอนจะทำวันนี้ฝึกฝนมาทั้งอาทิตย์นะครับผมก็ ฝึ คื ก อ แนะนำเอง ๆ ปลากระพงอบครีมซอสมะเขือเทศสไตล์อียิปต์เชฟมีสิทธิ์ที่จะสั่งผู้ช่วย ดังนั้นคุณจัดการอันนี้ มันฝรั่งครับผม มันฝรั่งนะครับผม ครับ มันฝรั่งมีส่วนช่วยในเรื่องของอะไรครับ ผู้ช่วย อ้าวคุณเป็นเชฟคุณบอกผมดิ แม่แอนลองแบบมันประกอบด้วยอะไรบ้างดีกว่า เมนูนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 1. ปลากระพง 2. มันฝรั่ง 3. potato ชมไปโทษ หัวหอมแล้วเราก็จะมีนี่นะคะ ผักขมต่อไปคือเมลอนโนเลมอนเขาเล่นไว้แล้ว และต่อไปนะคะ นี่คือครีมในที่นี้เราทำมาจากอะไรคะ ครีมก็ต้องมาจากนมครับผม ครับ แต่ว่าเป็นนมที่มีการไปบ่มนะครับผมให้มีความเข้มข้นขึ้นหอมแขกเยอะไหมครับหรือว่าแค่หัวเดียวก็พอครับ หัวเดียวก็พอแล้วค่ะ จบด้วยมะเขือเทศนะครับผม ใช่ค่ะ หั่นเป็น หั่น ลูก เตา เต๋า ครับง่ายมาก ผม ครับปึ๊บ ใช่ ไปครับ แม่แอนคะ ครับผม เห็นไลฟ์พาพี่โพไปว่ายน้ำเนี่ยพัฒนาการถึงไหนนะฮะ การที่เราฝึกเขาไปเร็วเนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของการเอาตัวรอด แล้วก็พัฒนาการทางด้านสมอง ใครสังเกตบ้างว่าพี่โพเป็นเด็กที่แข็งแรงมากๆ ด้วยที่กล้ามเนื้อมัดเล็กเขาถูกสร้างตั้งแต่ 4 เดือนครึ่ง การกดเด็กลงน้ำเนี่ยเมื่อก่อนโพเนี่ย 4-5 เดือนเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 วินาที 4 วินาทีนะคะ ตอนเนี้ยที่เห็นคลิปล่าสุดที่ว่ายแบบนานๆเนี่ยคือเขาได้ถึง 8 วินาที ซึ่งคุณครูบอกว่า Amazing มาก เก่งมากค่ะ ต่อไปนี้นะคะ มันจะเป็นหน้าที่ของเชฟเอง เราจะเริ่มจากการที่นี่นะคะ มันฝรั่งที่เขาหั่นไว้แล้ว ต่อด้วยมะเขือเทศ วางเรียงเพื่อให้ความจุยส์ของมันเนี่ยเข้าไปในตัวเนื้อปลา มันมีปลา2ชิ้นใช่ไหมก็ได้เท่ากับว่าเราทำ2พอร์ชั่นป่ะ ใช่ ก็ยังคงยืนยันในคอนเซ็ปต์ของเราคือ แม่พ่อกินลูกก็กินได้ เราก็จะมีนี่เลยค่ะ ครับ น้ำมัน อันนี้ก็เป็น น้ำมันแฟนป๊อปอายก็คือ ออลิฟอันนี้เป็นเวอร์จินเป็นไลท์ออลิฟออยล์นะครับ นี่นะคะเราก็ทาไป เบๆด นะคะ ง เราก็จะมีการปรุงรสนิดหน่อย ใช้ผมไหมครับเชฟเห็นมือแล้ว ได้ค่ะ ทำให้ครับ ช่วยทำให้หน่อย โอ นะ เค คะ ครับ แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะผู้ช่วย ครับ เพราะว่าเกลือมันจะทำให้เป็นไอโอดีน แล้วทำให้เราไม่เป็นโรคนั่นเอง ต่อไปก็คือเป็นการดิดน้ำตาล น้ำตาลช่วยอะไร ช่วยให้อารมณ์ดี สดชื่น อันนี้ก็เป็นครีมปอปลานั้นหายากต้องลำบากออกเรือไป ขนส่งจากแดนไกลใช้น้ำแข็งเปลืองน้ำมัน ป่านนี้ผมเสร็จไปแล้วเนี่ยใช่ไหม นี่เราก็ราดนะคะราดแบบนี้ โอเค เราก็ไปนี่ ครับ เลย เชฟให้ผมตั้งเตาอบไว้ที่180 องศานะครับ ใช่ คาดว่าจะใช้เวลาอบประมาณสักเท่าไหร่เชฟ 35 นาที ไม่ถึงอะ และต่อไปก็คือเมลอน เลมอน โอเค ขั้นต่อไป เราก็จะมาห่อนะคะห่อก ระดาษนี้เป็นกระดาษซิลิโคนทนกันความร้อน แล้วเราก็จะมาพับนะคะ วิธีการ ครั พั บบ นะคะเราก็จะ ครับ ทำเป็นสามเหลี่ยมตั้งแต่มุมนี้เลยนะคะ มุมไปเรื่อยๆนะคะ ครับ เหมือนกับเรากินข้าวเลยพับผู้ช่วยครับ ครับ เอาไปเข้าเท้าอบด้วยครับ ครับ 20 นาที เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัทฉาดงดินเป็นอย่างไร พร้อมแล้วค่ะ ผู้ช่วยครับ ครับผม เอาออกมาเลยนะคะ ครับ ดูควัน
นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้ ดูเราลองแตะกันไหมว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างโอ้เย่ มะเขือเทศ ก็ไม่น่าเชื่อเขาบอกเลยว่าอย่าประมาทและอย่าตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอก อ้าวเร็วอ้าวเร็วอันนี้มัมเย่โอ้ทำใหญ่ไปไหมขออีกที พ่อเนี่ยป้อนไม่ได้เรื่องเลย เดี๋ยวดูนะคะเพื่อลูกอยากกินขนาดไหนนี่ก็ได้ โอ้โหให้กำลังใจ อร่อย เนาะ ไหมคะยับ อร่อยไหมกินยัง อร่อย โอ้โหเก่งมากเลยเอาใหม่กินอีกเอาใหม่ ดูนะคะฆ่าฉันให้ตายดีกว่าใหญ่ถึงไม่ทิ้งค่า เอาตามตรงนั้นนี่คือก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่สำหรับผมเมนูนี้โดน ที่เราทำเนี่ยบางทีลูกบางคนอาจจะชอบแบบนี้บางคนลูกบางคนอาจจะไม่ชอบแบบนี้ แต่ว่าแม่ก็ตั้งใจทำอะเนาะคนดูทางบ้านคนไหนที่อยากให้แม่ทำเมนูขึ้นมาอีกเขียนกันเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วใครมีคำถามเหมือนเดิมใครมีคำถามฝากกันเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วเราจะตอบกันในทุกๆเทปนะคะสำหรับเมนูวันนี้ลากันไปด้วยภาพอร่อยๆที่พี่โพจะกินฝีมือแม่ค่ะ สงสารนะ บ๊ายบาย